เอาจริงๆไม่อยากให้มองว่าแบบเพศที่หลากหลายเพศชายเพศหญิงเพศอื่นๆอะไรเงี้ยนี่อยากให้มองทุกคนเป็นคนแบบเท่ากันหมดอะไรเงี้ยทุกคนก็เกิดมาเท่าๆกันหมดเพราะฉะนั้นแบบอยากให้ทุกคนแบบว่าเปิดใจในทุกๆด้านจริงๆแบบกับทุกๆงานออกมาอะไรเงี้ยให้มองคนที่แบบว่าตัวตนของเขาจริงๆมองที่ผลงานศักยภาพทุกๆอย่างที่เป็นเขาจริงๆไม่ต้องเอาเพศมากำหนดสวัสดีครับนินจาโฟมิกครับจารุกิจคำหงษาครับแต่ฉันเป็นคนที่เจ็บแล้วจำมันดูน่าคำที่เธอกลับมาเสียน้ำลายเพื่อสนทนากับคนอย่างเธอไม่เอาดี ถ้าทุกวันนี้ก็คือภูมิใจมากครับเหมือนภูมิใจในตัวเองมากกว่าครับที่เป็นตัวของตัวเองอะไรเงี้ยคือนินจะบอกว่านินก็ไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นคือตรงไหนเพราะว่าตอนเด็กๆแบบโตมารู้เรื่องรู้ตัวก็เป็นแบบนี้แล้วครับก็แบบว่ารู้ว่าตัวเองชอบอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เลยไม่รู้ว่าจุดเริ่มต้นอยู่ตรงไหนครับที่บ้านเอาจริงๆไม่เคยคุยกันเลยครับเรื่องนี้แบบไม่เคยนั่งคุยกันเป็นจริงเป็นจังว่าแบบลูกเป็นยังไงเป็นเพศอะไรชอบแบบไหนอะไรเงี้ยก็คือปล่อยฟรีไปเลยแต่ว่าพ่อกับแม่คือซัพพอร์ตตลอดเวลาอยากเต้นอยากร้องอยากทำอะไรกิจกรรมใดๆอะไรเงี้ยพ่อกับแม่ก็คือซัพพอร์ตแล้วก็นินก็รู้ว่าพ่อกับแม่ก็คือรู้มาตลอดอยู่แล้วเพราะเขาดูกับเรามาตั้งแต่เด็กนะครับแบบเวลานินแอบไปทำนู่นทำนี่อ่ะพ่อก็รู้แม่ก็รู้แต่แค่ไม่พูดกันไม่เคยแอมแมนครับแล้วก็ไม่คือเป็นแบบเนี้ยไม่รู้ว่าแอมแมนไหมแต่ไม่เคยแอมแมนว่าแบบพ่อครับแม่ครับอะไรเงี้ยแบบว่าผมแบบว่าอะไรเงี้ยไม่เคยค่ะแต่ว่าก็เป็นตัวของตัวเองแบบนี้สมัยเรียนก็เป็นแบบนี้แหละครับแต่ว่าแน่นอนว่าทุกคนแบบว่าตอนเด็กๆถ้าเป็นแบบเนี้ยก็คือต้องมีแบบเหตุการณ์แบบโดนล้อบ้างโดนเพื่อนล้อโดนแบบญาติเนี่ยแบบว่าไปบ้านญาติหรืออะไรอย่างเงี้ยครับคือแบบว่าเขาแบบอาจจะไม่ได้เกลียดชังเราหรอกแต่หมายถึงว่าทุกคนต้องเคยโดนล้อแบบเป็นปมอยู่ข้างในอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ทุกคนก็ต้องแบบ move on ออกมาให้ได้ครับเริ่มที่ตัวเองเลยครับมันไม่สามารถแบบไปบอกอะไรได้เลยสำหรับนินนะนี่เราไม่สามารถบอกคนอื่นห้ามบูลลี่เราได้แบบก็บอกไม่ได้พ่อแม่มาปลอบญาติเพื่อนๆมาปลอบ ก็แค่นั้นก็แค่คำพูดคำปลอบใจอะไรเงี้ยสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ที่ mindset แล้วก็แบบตัวเราเองจริงๆที่ต้องแบบเฮ้ยเราแบบตรงนี้นะเราไม่ได้ผิดนะเราไม่ได้เบียดเบียนใครเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนเราเป็นตัวเราอะไรเงี้ยแปลกนะคะแบบว่าตอนที่อยู่ด้วยกันมาโฟมอย่างเงี้ยไม่เคยได้คุยกันแบบไม่เคยมีปัญหาที่ว่านินเป็นแบบนี้แล้วแบบทุกคนจะทำยังไงน้องๆรับไม่ได้ หรือว่าวงจะเดินต่อไปยังไงอะไรเงี้ยไม่เคย3คนไม่เคยเอาตรงนี้มาเป็นแบบปัญหาเลยซึ่งนินก็ไม่เอามาเป็นปัญหาด้วยครับเปิดใจแล้วก็โอเพนก็คิดว่าแบบ LGBT หรืออะไรเงี้ยก็คือคนคนหนึงเหมือนกันอะไรเงี้ยใครจะคิดอะไรไงก็อยู่ที่ตัวเราทั้งเองอะไรเงี้ยคือ mindset เราไปในทางที่ดีแล้วก็ทางเดียวกันอะไรเงี้ยก็เลยไม่มีปัญหาอะไรครับมีช่วงนึงนินชอบ Lady Gaga ครับเพราะนินรู้สึกว่าเขาเป็นตัวของตัวเองจริงๆแบบแล้วคนก็จะมองว่าเขาแปลกในตอนแรกๆแบบมองว่าเอ้ยไอ้นี่อะไรอะไรเงี้ยสุดท้ายพอเขาพิสูจน์ตัวตนได้เห็นแล้วอ่ะก็ให้รู้ว่าแบบว่าเขาก็คือเขาอะไรเงี้ยนินชอบความแบบยูนิคที่มีคุณภาพไม่ใช่ยูนิคเลื่อยเปื่อยหรือเป็นแปลกแบบเลื่อยเปื่อยอะไรเงี้ยคือเราต้องมีคุณภาพไปด้วยแล้วก็เป็นตัวของตัวเองไปด้วยมันก็เลยแบบดีเดดี้กาก้าก็คือชอบมากเลยครับตอนนั้น คือนินจะบอกว่านินแบบเป็นเด็กประกวดใช่ไหมคือประกวดมาตั้งแต่เด็กจนโตแบบว่ารายการค้นหานักร้องดาราอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกๆครั้งที่นินไปประกวดมันไม่ใช่เชิงเสียงวิจารณ์หรอกครับแต่ทุกครั้งที่ไปประกวดอ่ะการร้องเพลงการเต้นอ่ะเป็นสิ่งที่เรารักแบบเราชอบร้องเพลงมากเราชอบเต้นมากอะไรเงี้ยเราชอบทำสิ่งพวกเนี้ยแต่เวลาเราไปประกวดอ่ะเราดันต้องไม่เป็นของตัวของตัวเองอ่ะเราต้องแบบแอปแมนบ้างต้องเก๊กบ้างต้องแบบพูดแบบ คือไม่เป็นตัวเองเลยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เราคิดว่าแบบว่าเอ๊ะทำไมเราแบบนี่คือสิ่งที่เรารักไม่ใช่หรอแต่ทำไมเราทำแล้วเราถึงไม่มีความสุขอะไรเงี้ยบวกกับบางทีทำมันก็แบบออกมาไม่สุดไม่แบบว่าเท่าที่เราทำได้อะไรเงี้ยครับมันก็แบบว่าน้อยๆพอสมควรครับมันก็จะมีคอมเมนต์บางคอมเมนต์ที่แบบว่าทำไมถึงแบบว่าเปิดขนาดนี้ทำไมแบบเก็บไว้บ้างแบบว่าคนจะแบบว่าแบบเขาเรียกอะไรนะ แบบจะได้ไม่ได้อยู่ที่แฟนคลับเลยนะอะไรเงี้ยทำแบบนี้แฟนคลับไม่ชอบนะอะไรเงี้ยตอนนั้นนินก็แบบว่าพอฟังแล้วแบบว่าตอนนั้นรู้สึกแบบว่าทำไมเขารู้สึกไม่ถูกอ่ะแบบไม่ได้โกรธหรือนอยหรืออะไรนะครับแต่เป็นความรู้สึกแบบงงว่าทำไมถึงแบบคิดแบบนั้นละอะไรเงี้ยนินไม่เข้าใจว่าทำไมการนินรู้สึกว่าการที่เราจะเป็นศิลปินหรือทำอะไรเงี้ยเราต้องไม่โกหกก่อนอื่นเลยคือไม่ต้องไม่โกหกตัวเองว่าตัวเองเป็นอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องไม่โกหกคนที่จะสนับสนุนเราในอนาคตเราจะแบบไป
ไปเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวของตัวเองทำไมอะไรเงี้ยครับนินก็พยายามพิสูจน์มันออกมาให้เห็นแหละว่าแบบนินมาเป็นศิลปินนะนินแบบว่ามาขายความสามารถนะคือนินไม่ใช่ว่านินเปิดตัวว่านินเป็นแบบนี้แต่นินก็ไม่มีความสามารถแต่ฉันขายแค่นี้ก็พอแล้วอะไรเงี้ยไม่ใช่คือความสามารถก็ต้องมาควบคู่ด้วยอะไรเงี้ยนินก็มีฝึกร้องเพลงฝึกเต้นมีความสามารถนะอะไรเงี้ยให้มองที่แบบความสามารถแล้วก็ตัวตนจริงๆมากกว่าอะไรเงี้ยครับเพราะความสามารถมันฝึกกันได้แต่ว่าสิ่งที่เป็นมาตั้งแต่เกิดหรือว่าสิ่งที่เราเป็นอยู่อย่างเงี้ยเราไม่สามารถแบบกลับไปแบบแม่เปลี่ยนโครโมโซมเดี๋ยวนี้นะอะไรเงี้ยมันไม่สามารถทำได้ครับ ถ้าสิ่งที่บ่งบอกตัวตนตอนนี้จริงๆเลยคือนินชอบใส่เสื้อผ้าที่คนทั่วไปส่วนใหญ่เขาเรียกว่าเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงซึ่งจริงๆมันแบบเสื้อผ้ามันไม่มีเพศอะครับมันแบบว่ามันก็คือเสื้อก็คือเสื้อมีแขนขากางเกงก็คือมีขาสองขาเหมือนกันอะไรเงี้ยคือแบบมันไม่มีตัวกำหนดอะไรเงี้ยตอนนี้นินก็เลยอินใส่เสื้อผ้าแบบ ที่เขาเรียกว่าเสื้อผ้าผู้หญิงมาเพราะว่าแบบว่านินอยากให้ทุกคนแบบกล้าที่จะใส่เสื้อผ้าต่างๆแค่เห็นว่ามันสีสวยทรงสวยแค่นั้นก็พอแล้วไม่ต้องไปคิดมากว่าแบบว่าอุ้ยตัวนี้สวยจังเลยแต่แบบมันเป็นเสื้อผู้หญิงทำไงดีอะไรเงี้ยใส่เลยไม่มีใครว่าอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบนินคิดว่าสังคมไทยทุกวันนี้ก็ถามว่าเปิดกว้างขึ้นไหมก็เปิดกว้างมากขึ้นนะครับกับสำหรับแบบเพศต่างๆอะไรเงี้ยนินเอาจริงๆไม่อยากให้มองว่าแบบเพศที่หลากหลายเพศชายเพศหญิงเพศอื่นๆอะไรเงี้ยนี่อยากให้มองทุกคนเป็นคนแบบเท่ากันหมดอะไรเงี้ยทุกคนก็เกิดมาเท่าๆกันหมดเพราะฉะนั้นแบบอยากให้ทุกคนแบบว่าเปิดใจในทุกๆด้านจริงๆแบบกับทุกๆงานออกมาอะไรเงี้ยให้มองคนที่แบบว่าตัวตนของเขาจริงๆมองที่ผลงานศักยภาพทุกๆอย่างที่เป็นเขาจริงๆไม่ต้องเอาเพศมากำหนดอะไรเงี้ยครับนินก็คิดว่าสังคมเริ่มเปิดขึ้นมากๆแล้วก็นินก็อยากเป็นอีกคนนึงที่แบบว่าเหมือนเป็นฟันเฟืองเล็กๆน้อยๆที่จะสามารถทำให้แบบว่าเรื่องแบบนี้มันแบบดีขึ้นได้อะไรเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนที่ดูอยู่อะไรเงี้ยก็ดูไว้ถึงนินจะไม่ได้ประสบความสำเร็จมากมายอะไรเงี้ยครับแต่ก็ให้รู้ว่ามันก็มีคนที่เข้าใจแล้วก็ทุกวันนี้แบบคนเขาก็เปิดรับพวกเราแล้วอยากทำอะไรเต็มที่เลยครับไม่ได้รู้สึกว่าแปลกแยกเนื่องจากจะด้วยแบบสังคมด้วยครอบครัวอะไรเงี้ยครับแต่ก็เลยรู้สึกว่าปกติดีไม่ได้มีอะไรครับ